าเรือนแต่ตอนนี้ได้ย้ายหมดแล้วเพราะว่าถูกคลื่นกัดเซาะกระแลงชมโชนึงคือกระแลงวิเฮียจ้ากาไปมุนนึงคือกระแลงนึงคือกระแลงวิเฮียได้โกกกับอันเมียนตึกเมียนเองต่างพื้นที่ต่างพรมแดนแต่ชะตากรรมเดียวกันของคนชายฝั่งพื้นดินบ้านและชีวิตกำลังถูกคุกคามจากความเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศหรือ climate change เมื่อ50 ปีก่อนเนี่ยชายฝั่งเนี่ยมันอยู่ประมาณกิโลฝ่าแต่คลื่นน้ำมันกัดเซาะเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็เหลือแต่สารภูมิชาวบ้านก็ย้ายออกไปหมดแล้วในรอบ10 ปีที่ผ่านมาจังหวัดจันทบุรีต้องสูญเสียพื้นดินจากปัญหาน้ำทะเลกัดเซาะกว่า 2,917 ไร่ชุมชนกว่า 3,000 ครัวเรือนต้องอพยพย้ายถิ่นฐาน But sea level rise is not the only impact of climate change that we need to be worried about. The changing temperature, both on the land and in the sea, in the water, changing storm tracks, storm frequencies, storm intensities, changing rainfall patterns. There are many different things which will happen because of climate change, which will impact people's way of life and livelihoods in many different ways. ห่างออกไปกว่า 190 กิโลเมตรที่เกาะกงประเทศกัมพูชาชุมชนประมงกว่า 247 ครอบครัวบนเนื้อที่ป่าโกงกางขนาด 56.43 ตารางกิโลเมตรที่ถูกล้อมรอบไปด้วยทะเลต้องเผชิญกับพายุที่เกิดขึ้นบ่อยและรุนแรงกว่า 30 ครั้งต่อปีชาวประมงออกเรือได้น้อยลงรายได้และปากท้องกำลังสั่นคลอนโดยเฉพาะการนาชูลางม้าประชาชนยังมันอาจจะใหญ่สะบานนี่ค่ะแต่จอดตู้ถึงอ้อนั่งไงว่าแต่จอดตู้ถึงอ้อคนเดียวไม่เพียงธรรมชาติที่ทำให้เกิด climate change การกระทำของมนุษย์ยังเป็นปัจจัยเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นและรุนแรงมากขึ้นเมื่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศประกอบเข้ากับผลของการพัฒนาในพื้นที่อาทิการผันพื้นที่ป่าชายเลนไปทำนากุ้งการใช้น้ำใต้ดินอย่างมหาศาลจนดินสุดจึงจำเป็นที่เราต้องทำงานแก้ไขในประเด็นการพัฒนาเหล่านี้เป็นอันดับแรกการมุ่งเน้นไปที่การตั้งรับปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพียงอย่างเดียวจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้เลยดังกรณีตัวอย่างที่คลองกะปิการสร้างเขื่อนบริเวณต้นน้ำที่ทำให้ตะกอนดินเกิดการทับถมส่งผลให้คลองกะปิอันเป็นเส้นทางสัญจรที่ปลอดภัยของชาวบ้านตื้นเขินและเดินเรือผ่านได้ยากหากไม่มีการแก้ไขในที่สุดชาวบ้านต้องเสี่ยงอันตรายใช้ทะเลเปิดเป็นทางสัญจรผลกระทบของคนชายฝั่งขยายวงกว้างและไกลออกไปถึงทางตอนใต้ของประเทศเวียดนามที่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงแม่โขงเดลต้าพื้นที่ปลูกข้าวและแหล่งทำประมงสำคัญของเวียดนามต้องประสบปัญหาน้ำทะเลรุกล้ำพื้นที่น้ำจืดผลจากระดับน้ำทะเลสูงขึ้นทั่วโลก 3.1 มิลลิเมตรต่อปีไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะหยุดยั้งปรากฏการณ์ climate change แต่นั่นอาจไม่สำคัญไปกว่าว่าเราจะเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนี่เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญที่องค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติหรือ IUCN องค์กรด้านสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดของโลกต้องการขับเคลื่อนให้เกิดขึ้น
ตั้งแต่ระดับชุมชนไปจนถึงนโยบายภาครัฐผมเนี่ยมาคุยกับผมเนี่ยเขาไม่เคยพูดสักคนเดียวในชีวิตของผมว่าในพื้นที่ 8 จังหวัดชายฝั่งทะเลจาก 3 ประเทศคือไทยกัมพูชาและเวียดนามMany studies have also shown that Southeast Asia as a part of the world will be a region that will be heavily affected by climate change, and particularly the communities living along the coast have a high degree of vulnerability. So for that reason it made a lot of sense for us to start some of our major work in climate change adaptation in the coastal communities of Southeast Asia. ด้วยการสนับสนุนของสหภาพยุโรป IUCN และองค์กรพันธมิตรอย่างมูลนิธิเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนในประเทศไทยวาซีและ GIZ ในเวียดนามได้สร้างกระบวนการเรียนรู้ให้คนชายฝั่งทะเลสามารถปรับตัวอยู่ร่วมกับปรากฏการณ์ climate change ผ่านมา1 ปีเศษๆหลายพื้นที่กำลังก้าวข้ามผลกระทบและร่วมกันหาแนวทางแก้ปัญหารูปธรรมของการแก้ไขปัญหาก็ได้ค้นคิดรูปแบบของการที่จะฟื้นฟูสภาพทรัพยากรธรรมชาติการปรับปรุงวิถีการทำนากรุ้งที่สอดคล้องกับนิเวศหรือว่าการปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นนัยสำคัญในการที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในกัมพูชา IUCN ได้ริเริ่มสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ให้กับชาวบ้านรวมถึงวางแผนที่จะช่วยฟื้นฟูลำคลองตื้นเขินWe expect that the whole Piam Kasau Wildlife Sanctuary Management Plan, by addressing climate change, livelihood, and ecosystem issue, will address in the management plan of Piam Kasau Wildlife Sanctuary. That's one. Second thing, the problem that local people cannot use the mangrove navigation was solved after the dredging. I think we will spend about 3 months to dredging the canal. ในเวียดนาม IUCN ได้สร้างเครือข่ายการทำงานที่เข้มแข็งมีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่รัฐ79 คนมาช่วยขับเคลื่อน10 โครงการเพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่We will show you a range of different issues. They range from issues to do with coastal inundation by seawater that are affecting agricultural communities. And so in this location you'll meet a community, for example, that is trying to diversify their crops and their livelihoods to adapt to more saline soils and more saline conditions in general. You will also meet a community of nearshore fishers who have been struggling to find ways to become less reliant on the mangroves and to move away from destructive practices that are impacting on the mangroves as well. นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นที่ IUCN ได้มีส่วนร่วมกับชุมชนชายฝั่งทั้ง 8 จังหวัดจาก 3 ประเทศเราหวังว่าในอนาคตการเรียนรู้ผ่านชะตากรรมของคนชายฝั่งเหล่านี้จะเป็นตำรามีชีวิตให้พื้นที่อื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปปรับใช้หากปรากฏการณ์ climate change มาเยือน